ข้อแรกเนาะขอโทษนะฉันเกิดความสวยร่วงเนี่ยใช่ไหมปึ๊บแล้วคราวนี้เนี่ยหนูผลักขึ้นมาก็มองหน้าเขาก่อนร่วงเนี่ยใช่ไหมมันจะเป็นขอโทษนะฉันไม่ได้การร่วงเนี่ยอันนี้คือบอกของเขาเนาะแต่พอมองด้วยเขาการที่เราทำเขาร่วงเพราะว่าเขาไม่มีชีวิตแล้วเราก็เลยพยายามแบบจับผมเฉลย2 กล้องค่ะระวังของมาขั้น2นี้ก็อีก2 กล้องเฉลยก็เห็นเลยคือพยายามก็เห็นเลยหายใจตามจังหวะพยายามขยับใช่เนียนหายใจจังหวะเดียวกันหายใจได้แค่แบบจังหวะหัวใจปะมาเล่นในวันนี้เพื่อนมาเยี่ยมบ้านบุกมาเลยนะเปิดตัวเองกุญแจรู้หมดไม่รับสายโทรไปกี่ครั้งก็ไม่อ่านส่งไปกี่ครั้งก็ไม่อ่านแต่หวานใจอยู่เพราะว่าตอนแรกโทรบอกเขาว่าหาบ้านที่ลอนดอนให้หน่อยก็หาให้เรียบร้อยนั่นนู่นนี่แล้วหายก็ติดต่อหายโทรยังไงก็ไม่รับแต่อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบนะเพื่อนแล้วก็เลยต้องมาเลยไม่ว่างดูแลหวานใจจริงเจนจะทำอะไรแต่คือแบบเขาจะให้เราตกใจได้ไหมเดี๋ยวถามพี่เจมจริงเดี๋ยวถามพี่เจมดีกว่าไหนจะตกใจยังไงคือถ้าเอาจริงๆแล้วคงจะแบบเฮ้ยแบบเป็นไปได้ยังไงแต่คงไม่ยิ้มมาคงจะแบบอะไรวะอย่างเงี้ยใช่อยากรู้ว่าการตกใจของเราจะเป็นเบอร์ไหนของลูกหัวเราไปแล้วเราว่ามันรู้เรื่องมาแล้ว แต่แค่เราไม่ได้เอฟเฟกต์ภาพนี้เฉยๆเราเลยอื้นนิดนึงแต่ไม่ได้ทำไหนอะลูกในซ้ายเลยจ้าเพียงไหนเห็นหน้าฉันแล้วปุ๊บคุยกันเสร็จแล้วปุ๊บเพื่อนน้ำตาคอทำไมอ่ะเป็นห่วงเราไงเป็นห่วงส่วนเราอ่ะน้ำมูกคลอเลยเป็นห่วงเพราะว่าก็เห็นว่าแบบเหมือนเราเหมือนได้ย้อนกลับไปเหตุการณ์ที่เราเคยเจอกับเรื่องของเราอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบสิ่งที่เขาทำมันก็มีเหตุผลของเขาที่แบบเราก็ไม่สามารถที่จะไปเข้าใจหรือว่าเข้าไปแบบเห็นหรือว่ารู้สึกอะไรได้มากไปกว่าเขาที่เขารู้สึกมันยากที่จะอธิบายในตอนนี้ซึ่งรันอะเข้าใจความรู้สึกนี้ดีเพราะตอนรันอะก็เป็นเหมือนกันเหมือนตอนที่พี่เนเน่เขาอยู่ในโรงศพใช่แล้วเรายังไงเราก็ต้องไปช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกันกับเจนที่อยากที่จะอยู่ข้างๆเขาจนวินาทีสุดท้ายใช่ซึ่งเพื่อนรันจะเข้าใจความรู้สึกนี้ที่สุดซึ่งตอนแรกอาจจะยังแบบตกใจอยู่ว่าเฮ้ยมันภาพที่คิดอะกับสิ่งที่เป็นแบบสิ่งที่เราเห็นไปจริงๆคือเหมือนคนมากจริงๆเหมือนคนที่แบบไม่มีลมหายใจแต่ตอนที่ฉันรู้ว่าเธอย้อนเวลากลับไปช่วยพี่เลฉันก็ตกใจเหมือนกันค่ะฉันก็ตกใจเลยส่วนแล้วก็อึ้งช็อกอิ้งมาเลยแบบระหว่างย้อนเวลาไปกับพี่เลกับเป็นหุ่นยนต์อันไหนตกใจกว่ากันคือเพื่อนย้อนอดีตส่วนเนี้ยไปโลกอนาคตใช่ไม่ได้ไปโลกอนาคตเขามาโลกอนาคตค่ะเพราะว่ามันมีหุ่นยนต์ AI แล้วไงไซไฟอันไหนช็อกกว่ากันอันไหนเลยชอบคนละแบบอ่ะใช่ช็อกทั้ง2แบบช็อกทั้งคู่ช็อกทั้งคู่แต่ของเพื่อนน่าจะแบบ
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง มันเหมือนเหนือความคาดห ข มา อง ย เธอก็เป็นไปได้ยังไงย้อนเวลา ก็เหนือเหมือนกันเนาะ แล้ว คื รู้ อเรา ปะ สองคนนี่แหละ เป็นไปได้ยังไง เรื่องที่เราเจอ ได้แค่รักมากมาย รักคนไหนอ่ะ ก็ใส่วิกก็ได้เหมือนกันไปเลยไง รักคนถาม จะมีใครแล้วแต่ไม่รู้ คนไหนนะ เฮ้ยอยู่ไหนนะเขาบวชอยู่ ทำไม รอบวช เฮ้ยจะจำผิดไหมเนี่ย ไม่เราต้องจำคนที่เรารักได้ เธอคนนั้นคือฉันอีกคน มูนินมุตาการสลอง2 ปีผักบุ้งกุ้งนางดีใจจังมีเพื่อนเส้นเตือนก่อนเขาเล่าที่ห้องมอนิเตอร์ใช่ปะแล้วแบบมันเล่าไม่ได้ คือแค่ประโยคสั้นๆ2 ประโยคใช้เวลาเล่ามา15 นาทีเพราะว่าพูดไปขำไปบอกว่าคือถ้าได้กินปลาวิตามินอะจืดจนมันจะจืดแล้วเนี่ยทั้งติดคอค่ะขำ พี่เราเคย เอย่ามัน คุณถามอะไร เป็นห้องมอนิเตอร์ใช่ไหมคะ แล้วเราอะตั้งใจว่าซีนต่อไปอะเราจะเข้าไปถามพี่เจมกับพี่แมวว่า อยากได้อยากไปบีฟไงรับบีฟเราเปิดประตูเข้าไปในนั้นมีพี่ๆนั่งอยู่ประมาณ10 คน เปิดเข้าไปไม่ได้ก็ยิ้มแล้วเราก็พูดว่าเอาไม่มีใครอยู่เลยไม่ข่าวอ่ะพูดเปิดประตูไปแล้วพูดว่าอ้าวไม่มีใครอยู่เลยแล้วพี่เจก็พูดว่าอ้าวแล้วพวกกูล่ะก็บอกว่านั่งกันอยู่10 ชีวิตมึงพูดไม่มีใครอยู่เลย ก็เลยบอกไม่ใช่หมายถึงว่าผู้กำกับ2 คนไม่มีใครอยู่เลยเขาก็บอกว่ามึงพวกเราคือตายแล้วป้าน้องไม่เห็นเราเหรอวะบอกไม่มีใครอยู่เลยนี่ก็บอกว่าไม่ใช่ไปหาพี่เมย์ดีกว่าพี่เจมดีกว่าพอเดินออกไปเจอพี่แนนอ้าวเจอพี่แนนพอดีเลยพี่เจก็บอกว่าเอาแล้วมึงบอกไปแล้วเจอพี่แนนแต่ไม่เจอว่ากูคืออะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมันก็เลยแบบทุกคนก็เลยแบบคลื่นขึ้นมา มีคนโดนเมาส์ แล้วคนนี้แล้วผู้กำกับที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเขานั่งอยู่ข้างนอกแล้วเขาถามว่าทำไมมายูถึงไม่เห็นพี่มายูบอกว่าพี่นั่งอยู่ตรงนั้นนะนั่งอยู่ทงตรงนั้นแต่มายูไม่เห็นพี่ได้ยังไงแล้วหลังจากนั้นคือซีนสุดท้ายที่ต้องเล่นกับพี่ชันไปปุ๊บพอมายูเข้าบ็อกกิ้งครับพี่หันหน้าเข้าหากล้องเขาก็บอกว่ามายูหันหลัง มันผิดไป3 บล็อกอะวันนี้ พี่เขาน่าจะแบบ เนี่ยมันต้องเห็นภาพคือถ้าคนที่เห็นเหตุการณ์อ่ะมันจะเข้าใจแล้ว เขาจะเข้าใจ เราไม่เข้าใจพี่เจมเป็นคนที่เห็นทุกอย่างเลยจนถึงคิวสุดท้ายอ่ะคิวสุดท้ายที่ผิดอยู่อย่างนั้นแบบหมายถึงว่าแบบว่ามายูเดินไปก็เดินไปไม่มายูกลับหลังหันก็มายูเดินไปตรงประตูคือแบบเขาบอกไอ้เนี่ยมายูไม่เอาอะไรแล้ว มันดึกแล้วว่าตอนเนี้ย ซีนมันคือมาอยู่ต้องเดินออกจากห้องอะแต่บอกว่าให้ไปหยุดประตูอะแล้วก็อยู่อย่าง กำลั เงี้ ง ย เดินเข้าไป แล้วเดินออกจากห้องยังไงวะ จบแล้วค่ะเรื่องราวในวันนี้นะคะขอบคุณที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ อย่าลืมไปดูซีรีส์ AI Girl นะคะ ได้ที่ Official YouTube ของมีมาวันค่ะ ขอจบเรื่องนี้ให้คนเก่งน่ากลัว เอาใหม่ยังไม่ปิดเมื่อกี้เราเล่น จำได้หรือเปล่าแยกออกหรือเปล่าเนี่ย มูนินมุตตากระสอง2 ปีผักบุ้งกุ้งนาง มาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร แต่ว่าฉันอยู่ในเหตุการณ์ในวันที่เขาสับสนกับประตูทางเข้าทางออกนะมีกล้องอยู่ไหนเปิดประตูยังไงอยู่ดีๆได้แล้วช็อต คือให้เสร็จแล้ว ไม่วันนั้นเราเจอแอร์โฮสเตสสาวไงช็อตเลยเกี่ยวไหม มีเรื่องแต่เช้าเลยค่ะวันนี้นะคะโหบอกเลยว่า
เรื่องใหญ่มาก นี่คือจุดไคลแม็กซ์ของ AI Girl Series นะคะทุกคนวุ่นวายมากจริงๆวุ่นวายทั้ง EP เลยนะบอกเลยว่า นี่คือตัวต้นเรื่อง ใครคือตัวต้นเรื่อง เหตุการณ์ต้นเรื่องที่นำไปสู่ความดราม่าใน EP นี้ตอนนี้เลยคือเราอะเจนอะโดนหลอกให้ออกไปข้างนอกเพื่อที่นักวิจัยเหล่านั้นจะบุกมาที่บ้านแล้วมาเอาตัวไอกลับไป เฮ้ยทันไหมเนี่ยจะกลับมาช่วยทันไหม ทันไหมไม่รู้แต่คือร้องไห้ระเบิดอะคิดเอาแล้วกันว่าทันไหม โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูทีมนักวิจัยกันค่ะว่าเขาทำไปทำไม หลอกเราทำไม นี่ดู บ้านรับ รับกี่โมงเอ่ย รับแลก็ตอนนี้ทีมพ่วงกับก็อยู่ทุกคน บ้านรับปะล่ะ บ้านรับเองค่ะ ไม่มีใครรู้เลยเนี่ย ไม่มีใครรู้เลยแต่ว่าอยู่ตรงเนี้ยประมาณ60ชีวิตได้ละ ดูจากรองเท้าที่อยู่หน้า บ้านรับมาทำอะไรบ้านนี้เนี่ยวันเนี้ย มาปล้นบ้านนี้ค่ะว่าเราอยากได้เจอกันมากเลย EP 6เป็นไง เกิดเรื่องเกิดราวมากมายหลายสิ่ง ก็ไม่นะคะชีวิตเรียบง่าย สุขสบาย มีความสุขด้วย เป็นไงหลอกคนดูสุดๆตรงข้างๆหมดเลย ไปลอนดอนเหรอไปทำอะไรเนี่ย เที่ยวกัน นี่ชีวิตมีความสุข ใช่บอกแล้วว่าพี6มีความสุขชีวิตดี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยจริง ฟิลแบบว่าหวานก่อนค่อยขม ๆเฮ้ยขมตรงไหนอันนี้คิดว่าทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่า EP 6ออกจะหวาน โอ้โห อายเขาอย่า ขนาดอายเขาแล้วนะ นี่ขนาดอายเขาแล้วเนี่ย อายเขาอย่าถ่ายไม่ได้อยากถ่ายเอง โหชัญญาว่าสวยมาก แล้วสิ่งตลกคือภาพนี้เป็นการอัพสกิลอีกเลเวลหนึ่งจากที่ก่อนที่เจนจะออกจากบ้านสอนวาดรูปเงา อืม และวาดรูปเงางงที่สุดในโลกแต่ว่าอยู่ๆเราก็ ไหนโชว์หน่อย ขึ้นมาฝีมือของน้อง สวยนะ วาดเองเหรอ อาจจะไม่ อาจจะเป็นฝีมือพี่ๆเขา ทำไมไม่วาดเองอ่ะ อาจจะเลิกกองพรุ่งนี้ถ้าจะให้วาดเอง ปกติวาดรูปเก่งป่ะวาดรูปสวยป่ะ ปั่นกลางชอบ แต่ว่าบทที่จะไม่สวยก็ไม่สวยบทที่มันจะรอดก็รอดหน่อย แล้วแต่สเกลภาพ ใช่แล้วแต่สเกลภาพแล้วแต่ว่าวาดอะไรและใช้อะไรด้วยนี่เราจะสารภาพนิดหน่อย ว่า ปกติมนุษย์คนเรามีมีนิ้วกี่คนมีนิ้วกี่อัน 5 นิ้ว 1 2 3 4 5 6เจนมี6นิ้วใช่เพราะว่ามันมาจากการที่แบบ AI เจน สร้า เนาะ งภาพเอง AI เจนภาพมาไงมันก็เลยมีแบบอาจจะเบลอๆบ้าง เออ ใช่อาจจะมีขาดบ้างหรือเพิ่มมาเองบ้าง ก็ขอไปสังคมด้วยนะ จับตัวไว้ไปเพลงที่ป่าเองอะเจ็บเขาดีบ้างเขาดีบ้าง กี่เทคประมาณ หลายอยู่ เกิน ผลของการที่มานี่เขาไง 5ที่มาจากเขาแล้ว ใช่ใช่เราผิด คือเราเป็นฝ่ายที่ ถูก เครียดเลยอะ สัญญาคิดในใจแล้วจะไปยังไงดีนะสัญญาคิดในใจแล้วจะไปยังไงดีนะ คือบีบกันไว้หัวไหล่บีบกันไว้หัวไหล่เทปแรกเข้าต่ำอีกลงเกือบเต้ามีการทะลุออกไป คือปากเปล่ามันก็ตอบตกลงได้ไงว่าโอเคได้จุดนี้แต่พอปาดจริงนะ สักที่
มีโกรธอะไรปอบนะกะกล่าวว่าเล่นหลายๆเทคได้ปลาหลายๆรอบ ไม่เป็นไรวันนี้ก็เคยเจอซิงคโปร์นี่แล้วนี่ไม่เคยแม่นนักเรา ตื่นก่อนโอ้โหวอร์มตาแดงใช่ เขาเรียกว่าซ้อมเข้าซีนต่อไปว่าผมต้องสลบ ไม่นะเราไม่ตลกนะ ไม่ใช่เลยเมื่อกี้ หลอกไงหลอกว่าตาปลือใช่ไหม ไอ้ตอน acting เป็นต่อ acting เมื่อกี้เราไม่ได้เบอร์ง่วงนะ นั่นต่อ acting เราต้องตื่นเต้นนะเมื่อกี้ แอคชั่น จะทำตัวมากเกินไป แต่จริงๆคือเขาต้องช็อกเนื้อตัวมากกว่านี้หายใจหอบเขาถึงได้พูดว่าเธอหายใจอยู่เลยคุณก็แบบกลัวตกใจชอบมากขึ้นแล้วพยายามจะดิ้นในตอนแรกเพราะตอนนี้เราเหมือนแบบร้องให้เขาจับแต่จริงๆเราพยายามจะหนีเขาแล้วมันไปไม่ได้เขาเลยล็อกเราไว้เนาะขอร้องช่วยมากคุณกลัวมากคุณไม่เข้าใจหรอเธอต่างหากที่ไม่เข้าใจตรงนี้มันต้องแบบขวัญกันไปกันมาเลยคุณไม่เข้าใจเธอต่างหากที่ไม่เข้าใจเธอเป็นแค่หุ่นยนต์ไม่ใช่นะทีนี้เราต้องโกรธเขาแล้วว่าผู้หญิงคนนั้นต่างหากที่เป็นคนป้อนที่เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยตรงนี้มันต้องโต้ตอบกันเร็วๆเลย โต้ตอบในแง่ที่ยังคอนโทรล ใช่ ได้อยู่ ทำให้เขาฟัง โอเค เพราะตอนนี้เขาไม่เข้าใจจริงๆ แปลว่างั้นแปลว่าหัวยังเรายังคำเดาได้อยู่ ใช่แต่เนี่ยคือต้องแบบยืนยันกับเขาเหมือนกันว่า เธอไม่ใช่คนจะเป็นเครื่องหุ่นยนต์ผู้หญิงคนนั้นคนป้อนและนั่นคือตัวเธอตอนนี้ A382 ผู้ที่เขาฟังในร้อยได้ ถ้าจะขึ้นค่อยมาขึ้นตรงนี้ ใช่นี่ก็คือว่าฉันไม่ใช่382ฉันชื่อไอ้ฉันมันต้องยืนยันตอนเนี้ยเราเล่นกันยอมทั้งผู้ต่างคนต่างยอมกันเปล่าเรากำลังบอกเขาว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์แล้วเรากำลังบอกเขาว่าเธอเป็นหุ่นยนต์หน่อยโอเคได้ทำให้เขาฟังให้ได้ตอนช่วงท้ายมันจะต่อประมาณนี้ งั้นผมไหลขึ้นนะ ใช่ใช่ ก๊อปปี้กันมากไป ไม่ทำแบบนี้เลยให้มีชีวิตตัวแดงนะดึงแล้วเหรอดึงโอน คุณไม่ได้ดึงโอแม่เยอะมากสมมติทิ้งผมอีกรอบนะปุ๊บ1 2 3กลับไปที่ก่อนปุ๊บโบไอปุ๊บทิ้งตัวมา เลยปอดลงไม่เพิ่มปึ้ง ใช่ เข้ามาครับ แล้วอยู่ก็หักไอซะ ปิงหน้าต่างนะกันป้าต้องตื่นด้วยค่ะเลิศเลยอ่ะ นอนอยู่ในห้องน้ำ เจนมาจากไหนอ่ะ เสียงอะไรทะเลาะกันออกมาช่วยหน่อยอะไรอย่างงี้ ชงเชงอยู่เว้ยชงเชง เจนมาจากประตูไหน ประตูหลัง ปีนมา ใช่ปีนมาแล้วปีนมาจากหลังบ้าน แฟนจะดิ ฉันได้ยินเสียงในวอลตลอดกบลอยขวดด้วย นี่ฉันตัดเล็บหมดเลยเนี่ย แต่เมื่อกี้ให้หลีกอะไรเลยเหรอความเป็นตัว รีบจัด ไม่เห็นเท้าแม่ใช่ไหมคะถ้าจะเอาสักครึ่งหนึ่งออกไม่ได้เลยดูอย่างนี้ย ก็นะขอคำตัดนะ แป๊บเดียวนะอยู่ไหนวะ อยู่นี่ถ่าย1 เทคค่ะ แล้วท่านี้คืออะไรท่านี้คืออะไร จะลงข้างไหน เป็นลายเลยอ่ะนี่ฉันย่าลายพรางวะเนี่ย เหรอ ไม่ใช่ลายสั่นนะพี่เป็นเล็บฟอ คือคนละตุ๊กบอกว่าแก ไม่ใช่เล็บนะเป็นแล้วอ่ะเกาอ่ะ ตอนแบบนี้แบบอะไรเนี่ย ตอนบีบแล้วแบบ ยืน ใช่แล้วมันเป็นยืนขึ้น เมื่อกี้ได้ดีกันมากอ่ะ หนูหลับลูกแหมแอป ดูอย่างนี้ฟังเอง รักที่ดีนะตอนนับเธอยินดีที่เราได้เจอรักของเธอเหมือนฝันแม้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
ภาษาเพลงหนึ่งค่ะเอาน้ำไม่น้ำเลยค่ะยินดีที่เราได้เจอรักของเธอเหมือนฝันแม้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจะดีจะร้ายยังไงเชื่อว่าทุกอย่างจะไม่เป็นไรรู้ว่ารักดีๆนะตามมาเธอ อันนี้เป็นซีนซูเปอร์ XL นะคะ ที่มีตัวละครครบถ้วนขนาดนี้ก็จบไปแล้วซีนใหญ่สำหรับ EP นี้ มันเป็น EP ที่แบบที่เป็นจุดแบบคอนฟ lict ปะใช่ไหมคอนฟ lict ใหญ่ก็คือเขาอะเหล่านี้บุกมาที่บ้านของเราเพื่อที่จะมาเอาคนสวยคนนี้กลับไปเอาไปทำไมกัน เขาบอกของเรา พูดอย่ามาพูดว่าเขาไม่ใช่คนนะ เขาไม่ใช่คน ตามบทเนี่ยคือทั้งวัน ใช่นั่นแหละ คือแม่สาวเขาเป็นคนบอบบางแล้วดูตัวผมกับตัวเขาคือซีนฉุดกระชากลากถูมันเยอะ แม่ที่ภูเขาดึงเดินพี่ชันคือแบบ แล้ว ว่า อีภูเขาก็ภูเขาของจริงตัวเท่าควายอีไอก็ตัวน้อยนึงกระชากเขาช้ำไปหมดทั้ มั ง นมี ตัว จังหวะที่เราต้องไปดึงเขาคืนใช่ปะที่แบบเฮ้ยขอโทษนะฟอดเขาบอกแรงเท่ามด ฉันไม่เจ็บหรอกค่ะอุ้ยฉันไม่เจ็บหรอก บอกเลยนะว่าซีนเนี้ยพ่วงกับเราปั้นได้ถึง 20 คัทใช่เราอยู่ตรงนี้กันมาประมาณ 4 ชั่วโมงได้วันนี้ค่ะเรามีนักวิจัยอีก 2 ท่านที่เขาไม่พูดเลย เพราะฉะนั้น เราไปคุยดีกว่าชื่ออะไรกันบ้างคะเนี่ย ชื่อวอลครับผม ไม่ใช่ มีชีวิตจริง ชื่อจริงชื่อวอลเหมือนกัน ไม่เชื่ ชื่อ อ วอลจริง ชื่อแว่น ๆในซีรีส์ก็วอลเขาเขียนวอลเลยวอลภูเขาอ่านหมดหรือเปล่า ดาราไม่ได้หรอกเฮ้ยไม่เกี่ยวนะ แล้วหนูชื่ออะไรครับ ชื่อแว่น ชื่อแว่น แว่น ชื่อแว่นเหรอไอ้เต้าหนึ่งเลยนะไอ้เต้าหนึ่ง ชื่อแบงค์ครับ ฝากแบงค์จีกับพี่น้องวอร์มด้วยนะคะเร็วๆนี้ก็จะมีน้องอยากเป็นดาราฝากแบงค์จีกับพี่น้องวอร์มด้วยนะคะ เป็นกี่เดี๋ยวพี่น้องวอล ฝาก ครับ มันหลุดแล้วเราตามเสียงมาอยู่อะ ฝากแบงค์จีกับพี่น้องวอร์มด้วยนะคะ พี่น้องวอลครับเลยครับ ใช่ค่ะเร็วๆนี้ก็จะมีผลงานของ ใช่มันเถอะร้องไม่จะลุก เดี๋ยวไปรอดูกัน EP นี้นะคะ ทุกคนไปดูกันเยอะๆนะครับ ผมฝากด้วยครับ I